alright, alright. สวัสดีค่ะ Hello everyone พบกับชามส์ ASMR นะคะในเครือของไทยชามส์เดนมาร์กสนีไทยเดนมาร์กวันนี้พาพี่พาน้องมาชมเสียง ASMR ของธรรมชาติจ้าทุ่งข้าวระบำค่ะปลิวสวัยทุ่งข้าวฝรั่งเมืองระบำนะคะสวยงามมากๆเลยหวังว่าพี่ๆน้องๆแฟนเพจจะชอบนะคะ I hope you like this video. ASMR is a branch of Thai Charms Denmark. This channel is about all ASMR in the kitchen, at work, machine, nature, animals.Even eating, but it's small channel I just start. It's a helping channel of Thai Charms Denmark. ก็พี่ๆน้องๆขาฟังเสียงธรรมชาติเพราะใบข้าวเลิงระบำข้าวธัญพืชที่เราใช้ทำขนมปังนะคะนี่เลยจ้าสวยงามมากๆเดี๋ยวฝากพี่ๆน้องๆชมฟังเพลงเพราะๆพักผ่อนหย่อนใจคลายเหนื่อยไปด้วยกันนะคะคุณ
คุณแม่น้องข้าวฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับชามส์ ASMR ไทยชามส์เดนมาร์กเสน่ห์ไทยเดนมาร์กด้วยค่ะขอทุกท่านมีความสุขนะคะลาไปตรงนี้นะคะแล้วก็พี่ๆน้องๆจบด้วยเพลงเพราะๆจ้าสวัสดีค่ะ
ลาแล้วจ้า I have to leave you now it's the sound of nature leaving you now do you like it please subscribe follow my channel and the big channel the big house is at Thai Charms Denmark Thai Denmark Charms ASMR is a small channel helping Thai Charms Denmark. Thank you for watching. เราจะต้องจากกันแล้วนะคะ ฝากไว้ที่ตรงนี้จ้า คลิปสั้นๆน้อยๆ เสียงธรรมชาติ ฟังเพลินๆ ระหว่างทำงาน หลับนอนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบาย